สวัสดีทุกคนนะครับผมตามคำขอนะครับเป็นคลิปบิวของสวมใส่โรกมาสเตอร์สกิล3สายดาเมจนะครับผมโดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปก่อนมีการปรับบัฟเนิร์ฟนะครับผมเชิญรับชมครับถ้าเกิดคุณอยากเติมเกมที่เรารักนะครับแนะนำเลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับร้านประจำผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ็ครายเดือนเล่นพาร์ทหรือว่าเป็นแพ็คสั่งลงครับสามารถเติมได้เลยครับที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับหลังจากใช้บริการนะครับอย่าลืมบอกนะว่ามาจากเจตโคนนะครับผม มาเริ่มที่ส่วนอาวุธนะครับผมออฟแมวหลักๆนะครับของส่วนอาวุธนะก็จะเป็นออฟอิกนอร์เดฟนะครับหรือถ้าเกิดคิดว่าทำอิกนอร์เดฟได้เกินประมาณ180ถึง200%นะครับก็จะเป็นออฟมิลีเอทีเคนะครับผมก็อาวุธที่ใช้นะครับดาเมจ PVP หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นอาวุธมีดทูธเบสนะครับผมและสำหรับตัว PVE นะครับก็จะเป็น Holy Dagger นะครับ ตัว Holy Dagger เนี่ยมันจะดีในเรื่องคอนเทนต์ PVE อย่างเดียวนะครับผมแต่ก็เอามาเล่นใน PVP ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน i p i c นะครับผมก็จะสามารถใช้ได้ใน PVP สำหรับการเพิ่มโอกาสปลดแล้วก็ตัวขาด Ignore Depth มากๆนะครับผมก็สามารถใช้ i p i c แทนได้การ์ดที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นพวกการ์ดตีเผ่าหรือจะเป็นพวกการ์ดสกิลดาเมจตามปกติของสายดาเมจเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมส่วนโล่นะครับก็จะเป็นตัวโล่โรซ่านะครับเพราะว่าเราต้องการค่า ignore depth ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมออฟแมวนะครับก็จะเป็นออฟแมวเพิ่มค่าเพนนะครับผม armor breaking นะเสื้อนะครับก็จะใช้เป็นตัว Steve Rose นะครับเพราะว่าตัวเสื้อเนี่ยจะมีคอมโบของสวมใส่นะครับก็คือเมื่อใส่มีดทูธเบสกับเสื้อ Steve Rose แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มดาเมจแบ็กสเต็ปกับการตีกึ่งมนุษย์นะครับ50%และถ้าใส่กับตัวมีด Holy Dagger นะครับก็จะเพิ่มดาเมจจากการตีขนาดเข้ามาอีกนะครับออฟแมวนะครับก็จะเป็นตัวออฟแมว Ignore Depth อย่างเดียวเลยครับผมการ์ดที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวการ์ด I w o l e s t y n e นะครับหรือจะเป็นตัวการ์ด b e d and Soul ก็ได้ครับผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นตัวผ้าคลุม Ancient Cape นะครับผมเอาค่าเจาะ Ignore Depth นะครับและค่า Skill Damage นะครับการ์ดที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวการ์ด Sanubia ครับผมออฟแมวเนี่ยก็ควรจะหาเป็นออฟ Physical Damage Increase นะครับหรือจะเป็นตัว Off 4ที่ได้เป็นกันเวทได้เลยครับเช่นเดียวกันนะครับผมกับส่วนรองเท้านะครับผมในเรื่องออฟแมวนะครับแต่ว่ารองเท้านะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวรองเท้าหมายายนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างถูกกว่าตัวรูนบูทเป็นอย่างมากนะครับในการใส่บวก15คู่กับตัวการ์ดเซเนียนะครับแต่ถ้าเป็นไนกิวอลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใส่เป็นตัวเอ็ดการ์ดาวแทนนะครับ เพื่อความคล่องตัวในการเล่นนะครับผมวันนี้ต่อไปนะครับมาที่ส่วนประดับนะครับผมก็แค่หาออฟแมวเวล3เวล4ครับออฟแมวมิลีเอทีเคนะครับแล้วก็ประดับที่เลือกเนี่ยก็จะใช้แล้วแต่งบแต่ละคนเลยนะครับบางคนก็ถ้ามีประดับแมวก็ใส่ประดับแมวได้ครับขัดแอดก็ใส่ได้ครับหลักๆก็จะมีเป็นประดับ2ชิ้นนี้เป็นหลักครับผมสำหรับสายกายภาพนะ ก็ทุกคนเห็นอะไรไหมครับสำหรับของสวมใส่นะครับของสวมใส่ส่วนมากเนี่ยจะคล้ายกับอาชีพอย่างพ่อค้ามาร์คหนึ่งนะครับพ่อค้าตั้งป้อมหรือจะเป็นตัวพาราดินมาร์คหนึ่งนะครับพาราดินสายอินเทนเซเลสเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ใครที่อยากลองนะครับก็สามารถสวิตช์มาได้ครับดาเมจหลักๆนะครับมาจากตัวมาสเตอร์สกิลเป็นหลักครับของสวมใส่เนี่ยสามารถทิ้งไว้ที่บวก10บวก12ได้นะครับ แต่ต้องทำค่า ignore depth ให้เพียงพอนะครับผมมาในส่วนของ memory นะครับผมแถว3และเมมทองนะครับส่วนตัวผมไม่มีเมมทองนะครับก็แถวที่3นะครับของเมมม้าไฟจะเป็นเมมเพนนะครับผมดีที่สุดก็คือตัว SVD ถึง360%ได้เมมเพนนะครับถึงแม้จะอัพขั้นมานะครับผม200ก้อนเนี่ยก็จะได้เป็นค่าเพนเพิ่มแล้วก็ถ้าทะลุreduction อีกฝั่งเนี่ย ก็จะได้ Final Damage เพิ่มเติมนะครับ มันก็ยังเก่งครับ มันเหมาะกับโรคสายมา3มากสุดครับผม ส่วนเมมทองนะครับก็จะเป็นตัวค่าเพิ่มค่าเพนและเพิ่มค่า ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ เมมดาบนะครับผมส่วนป้องกันนะครับแถว3เนี่ยคิดว่าเป็นมันจะมี2อย่างครับก็คือถ้าจะเป็นตอนนี้ก็จะมีเรื่องของกันธาตุทั้ง4นะครับก็คือพวกดินน้ำลมไฟกับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นโล่กันเวทนะครับก็แล้วแต่คนเลยนะครับแล้วแต่คนมีเลย ส่วนออฟเมมทองนะครับผมก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยจากที่มีการ์ดไมเนอร์เนี่ยแล้วก็วิมาสามครับก็คิดว่าเมมทองสำหรับตัวเมมดาบนะครับก็ควรจะเป็นตัวกันดาเมจธาตุนะครับตอนนี้อันนี้ก็คือยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่า
ผมเองก็ยังไม่ได้จัดการเรื่องของเมมดาบมากเท่าไหร่นะครับเมมมังกรเขียวนะครับผมแถวที่3นะครับก็จะมี2อย่างนั่นก็คืออยู่ใกล้เพื่อนในปาร์ตี้นะครับก็จะได้ไฟนอลดาเมจเพิ่มขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการลดค่าพีดาเมจรีดักนะครับของศัตรูในแบบเดียวกันลงซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้ค่าเพนในทันทีเลยนะครับผมโดยส่วนตัวนะครับมองว่าแล้วแต่คนเลยครับอันนี้ก็ถ้ามีตัวไฟนอลอยู่แล้วอยู่ใกล้เพื่อนได้ไฟนอลก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้ครับก็ยังพอใช้ได้อยู่ในเรื่องของตอนกิลวอร์อะไรแบบนี้นะก็หรือใครที่มีตัวรีดักนะครับผมมันก็ดีครับก็ถ้ายังไม่ได้ทำนะคือมันได้ทั้ง2อย่างครับคือไฟนอลเมกก็เก่งลดรีดักก็ดีครับแบบนี้นะส่วนออฟเมมทองนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นตีลูกเผา 10% นะครับผมออฟนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ รูนหลักๆที่ใช้นะครับก็จะมีดังนี้เลยนะครับผมก็คือ Backstab Empower นะครับเป็นการเพิ่มดาเมจสกิล Backstab แล้วก็ไปเพิ่มดาเมจ Master Skill ต่อนะครับ Double Armor Removal นะครับผมเป็นการปลดฝั่งของป้องกันนะครับให้มันปลดได้2ชิ้นนะครับ Enchant Hiding Duration นะครับผมก็เพิ่มระยะเวลา Enchant Hiding นะ Shadow Chaser นะครับเพิ่มการวิ่งไวและลดดาเมจนะครับหลังจากการใช้สกิลนะครับลดดาเมจที่ได้รับนะครับ Stip Shield Range นะครับผมเป็นการเพิ่มระยะการปลดสกิลปลดโล่นะครับแล้วก็เป็นการใช้แบบคือเวลา Master Skill Cooldown แล้วก็ใช้ปลดโล่อะไรอย่างนี้ได้ครับผม Vanish Cooldown นะครับและ Vanish Proficiency นะครับผมเพื่อลด Cooldown และ Delay สกิลหายตัว Vanish นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรูนหลักๆนะครับส่วนรูนย่อยๆเนี่ยก็ไปอัพอะไรก็ได้ตามใจได้เลยนะครับผมอันนี้ก็รูนหลักๆนะครับตามสกิลที่ใช้เป็นหลักนะครับ สเตตัสนะครับผมก็แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมสเตตัสจะยากมากๆนะครับหลักๆเนี่ยก็คือตามมีดที่ใช้ก่อนเลยนะครับผมเราจะต้องอัพสเต็งรวมให้ได้240หน่วยนะครับผมทั้งมีดทูธเบสและมีดโฮลี่แดกเกอร์นะครับผมสเต็งรวมต้องได้240นะครับเพื่อเอาโบนัส ATK เปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราใช้การ์ดไบโอบาโฟเมตนะครับก็จะต้องอัพตัวสเตตัสอย่างอื่นเนี่ยรวมนะครับผมทั้งหน้าหลังให้ได้119หน่วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็คือการทำเรทปลดให้ได้90%นะครับผมตามคลิปเรทปลดที่ผมเคยได้ลงไว้นะครับก็เราก็ต้องลองคำนวณดูนะครับว่าเอ่อเราอัพสกิลมาเท่านี้เราอัพสกิลมาเท่านี้เนี่ยได้เรทปลดเบสเนี่ยเท่านี้เราต้องอัพเด็กลักรวมเท่าไหร่นะครับผมก็แต่ละคนอัพสกิลแล้วก็ตัวสเตตัสด้านหลังเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสเตตัสแบบของผมเองนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับบิลของสวมใส่ Master Skill 3 Dex Step ของ Shadow Chaser นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปหน้าออกมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับ